กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมอสวิดีโอกับการสปอยหนังเรื่องด็อกเพื่อนกันพันห้าวสำหรับใครที่อยากดู Netflix แต่ไม่อยากจ่ายแพงทางเรามีบริการจากทางนอนดูฟลิกบริการ Netflix Premium เริ่มต้นเพียงเดือนละ129 บาทมีหนังและซีรีส์มากมายให้เลือกดูกันแบบจุใจจะมาเป็นแก๊งหรือมาเดี่ยวทางร้านก็มีโปรโมชั่นรองรับราคาโปร1วันเริ่มต้นเพียง25 บาทเท่านั้นใช้ได้เต็มวันไม่มีกั๊กใครที่สนใจสามารถติดต่อผ่านไลน์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจออย่าลืมไปใช้บริการจากทางนอนดูฟลิกกันเยอะๆนะครับหนังเปิดเรื่องมาที่แจ็คสันบลิกพระเอกของเราอดีตทหารผ่านศึกหน่วยรบเรนเจอร์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายต่อหลายสมรภูมิแต่ด้วยปัญหาทางด้านสุขภาพทางสมองที่ได้รับผลกระทบจากสงครามทำให้ตอนนี้บลิกต้องมาทำงานเป็นพนักงานขายแซนด์วิชแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็พยายามทุกทางที่จะได้กลับไปเป็นทหารอีกครั้งโดยได้ติดต่อไปหากองทัพว่าตัวเขามีใบรับรองจากแพทย์ถึงอาการทางสมองของเขาแล้วแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอเพราะกองทัพต้องให้หัวหน้าของเขาเซ็นยินยอมด้วยโดยมีกำหนดส่งในอีก1 อาทิตย์เท่านั้นเวลาต่อมาบิ๊กได้รับสายจากหัวหน้าของเขาทว่าก็ไม่ใช่เรื่องกลับไปเป็นทหารแต่เป็นข่าวร้ายถึงการตายของจ่าโรดริเกตเพื่อนร่วมหน่วยรบของเขาทำให้วันต่อมาบลิกต้องรีบบึงรถไปร่วมงานสดุดีของเพื่อนและที่นั่นเขาก็ได้เจอกับเพื่อนเก่ามากมายที่ล้วนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันหมดมีเพียงเขาที่แม้กลับไปเป็นทหารยังไม่ได้บลิกได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับหัวหน้าของเขาหัวหน้าโจรและขอร้องให้หัวหน้าเซ็นยินยอมให้เขาได้กลับไปเป็นทหารแต่หัวหน้าก็บอกทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะกองทัพจะไม่รับคนที่มีอาการป่วยทางสมองกลับมาทำงานและรู้ดีว่าเขาใช้เงินซื้อใบรับรองแพทย์มาก่อนจะพูดขอโทษและบอกให้เขาโชคดีวันต่อมาขณะที่บิ๊กนอนเมาค้างอยู่บนรถจู่ๆหัวหน้าโจก็โผล่มาปลุกและบอกให้เขารีบตามไปที่กองพันบิ๊กก็รีบตามไปด้วยความดีใจพอไปถึงหัวหน้าโจรก็พาบิ๊กไปที่ห้องล็อกเกอร์และได้เห็นทหารกำลังเก็บข้าวของของจ่าโรดริเกตเพื่อเตรียมนำไปงานศพในวันอาทิตย์นี้บิ๊กเหลือไปเห็นสมุดเล่มใหญ่ของจ่าที่เขาจะเขียนบันทึกร่วมรบกับหมาตัวเมียคู่ใจที่ชื่อว่าลูลูซึ่งหัวหน้าก็ได้บอกอีกว่าลูลูต้องไปร่วมงานศพก่อนจะบอกถึงภารกิจที่บิ๊กต้องทำคือการขับรถพาหมาไปส่งงานศพในวันอาทิตย์และนำตัวเธอไปส่งที่ศูนย์จบชีวิตหมาโดยเมื่อเสร็จภารกิจหัวหน้าโจรสัญญาว่าจะคุยเรื่องการกลับมาเป็นทหารของเขาให้บิ๊กก็รีบตกลงทันทีก่อนที่หัวหน้าจะพาเขาไปพบกับลูลูบิ๊กก็ได้เข้าไปลูบคำทำความคุ้นเคยแต่พอไปโดนหูลูลูเข้าเขาก็โดนลูลูกระโจนเข้าขย้ำทันทีบ้าเจงจากนั้นลูลูก็ถูกจับใส่กรงขึ้นท้ายรถของบิ๊กเพื่อออกเดินทางไปงานศพของจ่าโรดริเกตให้ทันวันอาทิตย์โดยครูฝึกทหารก็ได้แนะนำให้บิ๊กถอดตะกร้อครอบปากลูลูทุก2 ชั่วโมงและสงสัยอะไรให้อ่านในคู่มือจากนั้นเมื่อทั้งสองออกเดินทางไม่นานลูลูก็เกิดหงุดหงิดจนบิ๊กต้องจอดรถเพื่อทำการถอดตะกร้าครอบปากให้ลูลูก่อนที่เขาจะไปแวะยิงปืนเล่นที่สนามยิงปืนโดยขณะที่ซ้อมอยู่อาการทางสมองของเขาก็กำเริบจนตัวบิ๊กต้องกินยาระงับไว้และขณะเดียวกันลูลูก็กัดกรงจนพังโดยพอบิ๊กกลับมาเขาก็เห็นลูลูกำลังบ้าพลังกัดเบาะจนขาดไปหมดจนบิ๊กต้องให้เธอกินยาเพื่อสงบสติก่อนทั้งสองจะเริ่มออกเดินทางกันต่อจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงเมืองพอร์ตแลนด์บิ๊กก็ได้แวะไปที่บาร์ในเมืองเพื่อจะไปหาเลี้ยงเหล้าสาวหวังได้แอมซักลายแต่พอไปโม้บอกว่าตัวเองเป็นทหารสาวๆที่นี่ก็ดูไม่ชอบเท่าไหร่ไปคุยกับใครก็โดนชิ่งหนีหมดก่อนบิ๊กจะหมดหวังกลับไปที่รถและขณะให้อาหารลูลูอยู่สาว2 คนจากไหนไม่รู้ก็อุ้มหมามาคุยด้วยแถมพวกเขายังคุยกันถูกคอจนพวกเธอชวนบิ๊กไปต่อที่บ้านเรียกว่าจะได้สาวก็ได้แบบง่ายๆซึ่งพอไปก็ยิ่งเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเพราะเธอทั้งสองเป็นนักบำบัดทางเพศและชวนให้บิ๊กมาผ่อนคลายกับพวกเธอในคืนนี้และขณะที่เริ่มการบำบัดลูลูที่อยู่ในรถก็เกิดเห่าเสียงดังจนผู้ชายบ้านตรงข้ามออกมาดูทำให้ลูลูยิ่งเห่าเข้าไปใหญ่บิ๊กก็ต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและได้เห็นชายคนนั้นกำลังยืนถือหินเพราะคิดว่าลูลูถูกขังเอาไว้บิ๊กก็พยายามห้ามแต่ชายคนนั้นก็ไม่ฟังปาหินใส่กระจกทำให้โดนลูลูกระโจนเข้าไปกัดอย่างไวซึ่งบิ๊กก็เข้าไปช่วยไว้ทันแต่เขาก็โดนลูลูกัดเข้าที่มือแถม2 สาวที่เห็นก็พากันกลัวรีบหนีเข้าบ้านสุดท้ายบิ๊กก็อดเลยคืนนี้พอวันต่อมาบิ๊กกับลูลูก็ออกเดินทางกันต่อซึ่งบิ๊กเองก็พยายามทำความคุ้นเคยกับลูลูแต่ลูลูก็ยังไม่ยอมกินอาหารจากมือของเขา
และจู่ๆทางลูลูก็เกิดกระวนกระวายอีกแหละพอบิ๊กจอดรถลูลูก็กระโจนวิ่งเข้าป่าข้างทางบิ๊กเนี่ยก็รีบตามไปจนไปเจอเข้ากับโรงปลูกสมุนไพรสายเขียวเขาเนี่ยก็รีบเรียกหาลูลูเพราะไม่อยากอยู่ที่นี่นานก่อนที่บิ๊กเนี่ยจะถูกใครไม่รู้ยิงเข้าจนสลบไปและพอบิ๊กรู้สึกตัวขึ้นเขาเนี่ยก็อยู่ในโรงเลี้ยงสัตว์ถูกมัดแขนมัดขากับเก้าอี้และมีชายตัวโตเข้ามาถามว่าตัวบิ๊กเนี่ยถูกใครส่งมาซึ่งบิ๊กเนี่ยก็บอกว่าหมาของเขาแค่ลงมาเท่านั้นแต่ชายคนนั้นก็ไม่เชื่อก่อนจะผลักบิ๊กล้มกองกับพื้นและเดินหนีไปทว่าด้วยความเป็นทหารเก่าบิ๊กเนี่ยก็สามารถแก้เชื่อออกอย่างง่ายและได้เดินตามชายคนนั้นเข้าไปในบ้านซึ่งก็ไปเจอกับเมียของเขาที่กำลังยื่นอาหารให้ลูลูกินทางมือก่อนที่บิ๊กจะเผยตัวแต่เขาก็ไม่ได้คิดทำอะไรทั้งคู่แค่ถามกับผู้หญิงว่าให้อาหารลูลูกินทางมือได้ยังไงซึ่งเธอก็ตอบว่าเราแค่คุยกับหมาเท่านั้นและเราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองมีชื่อว่ากัสกับทามาร่าโดยทามาร่าก็บอกอีกว่าลูลูเหมือนจะเจ็บขาหน้าแต่เธอจะช่วยรักษาให้และได้ยืนอมยิ้มให้บิ๊กกับสามีไปกินเพื่อสงบสติและจากนั้นบิ๊กกับกัสก็กลายมาเป็นเพื่อนกันแถมกัสยังให้บิ๊กสอนแก้มัดเชือกให้อีกทั้งสองได้เอาหนังสือของจ่าโรดริเกสมาอ่านซึ่งข้างในก็เป็นการจดบันทึกการทำภารกิจต่างๆร่วมกับลูลูและมีสิ่งที่จ่าโรดริเกสเขียนถึงลูลูอีกมากมายไม่นานลูลูก็กลับมาวิ่งได้ปกติโดยทามาร่าบอกว่าเธอถูกหนามตำที่มือจากนั้นด้วยความที่ทามาร่าเธอเป็นหมอดูอะไรทำนองนี้ก่อนจากกันเธอจึงดูดวงให้กับบิ๊กกับลูลูแต่กัสก็ทำหน้าไม่ค่อยเชื่อเมียเท่าไหร่ทว่าเธอก็บอกถูกเรื่องบิ๊กมีลูกเพราะบิ๊กมีลูกสาวชื่อแซมอายุ3 ขวบและบอกอีกว่าลูลูต้องการเตียงนุ่มๆและเธออยากกินอาหารอินเดียกัดได้ฟังก็รีบขัดเมียทันทีบอกหมาอะไรอยากกินอาหารอินเดียก่อนที่ทั้ง4จะบอกลากันเวลาต่อมาบิ๊กกับลูลูก็เดินทางกันต่อซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เหมือนจะเข้ากันได้ดีขึ้นบิ๊กได้แวะซื้อตุ๊กตาม้ายูนิคอร์นเพื่อจะไปมอบให้ลูกสาวของเขาทว่าพอโทรหานิกกี้เมียเก่าเธอก็ไม่ยอมรับสายทั้งคู่เดินทางมาถึงเมืองซานฟรานซิสโกและเหลืออีก3 วันที่จะไปงานศพของจ่าโรดริเกสบิ๊กได้นึกถึงคำที่ทามาร่าบอกว่าลูลูอยากนอนเตียงนุ่มๆและอยากกินอาหารอินเดียเขาจึงคิดแผนเด็ดโดยการปลอมตัวเป็นทหารตาบอดจูงลูลูเข้าไปเพื่อไปขอห้องพักที่โรงแรมหรูซึ่งก็ได้ห้องพักฟรีจริงๆตามแผนก่อนที่เขาจะพาลูลูอาบน้ำขัดขี้ไข่แถมยังสั่งอาหารอินเดียมาให้ลูลูกินจริงๆซะเลยเวลาต่อมาบิ๊กก็จะออกไปเดินเล่นข้างล่างโดยจะให้ลูลูนั่งดูทีวีรอแต่พอเขาออกจากห้องลูลูก็เห่าลั่นสุดท้ายก็เลยต้องพาไปด้วยซึ่งลงไปได้ไม่นานขณะที่บิ๊กกำลังมอบพนักงานสาวที่โรงแรมลูลูก็เหลือบไปเห็นคนใส่ชุดมุสลิมด้วยความที่ลูลูเคยไปรบกับตาลีบันทำให้ลูลูวิ่งพรวดกระโจนไปใส่ชายคนนั้นดีที่ใส่ตะกร้อครอบปากบิ๊กก็รีบเข้าไปขอโทษทว่าเขาก็ถูกจับได้ว่าปลอมตัวเป็นคนตาบอดเรียกว่าโปแตกเพราะวิ่งตามหาจากนั้นบิ๊กก็ถูกตำรวจจับซึ่งเขาก็รับสารภาพทุกอย่างว่าปลอมตัวเป็นคนตาบอดเพื่อหวังห้องฟรีแต่ที่ซวยกว่านั้นก็คือนี่มันคืนวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์ศาลปิดทำให้การประกันตัวได้อีกทีในวันจันทร์บิ๊กจึงบอกความจริงกับตำรวจว่าเขาเคยเป็นทหารหน่วยรบเรนเจอร์และตอนนี้ก็กำลังทำภารกิจให้กับกองทัพทว่าตำรวจคนนี้ก็ดันไม่ชอบหน่วยเรนเจอร์ซะงั้นแถมหาว่าบิ๊กจงใจปล่อยหมาไปเองบิ๊กถึงกับพูดอะไรไม่ออกพอวันต่อมาบิ๊กก็ต้องถ่ายรูปทำสำนวนทว่าเขาก็โวยวายกับตำรวจว่าถ้าเขาโดนจับให้หาคนไปส่งหมาที่งานศพแทนให้หน่อยเพราะหมาตัวนั้นเป็นทหารมา7 ปีช่วยคนมานับไม่ถ้วนจนสุดท้ายตำรวจที่ดูแลคดีก็เรียกเขาไปคุยและยอมปล่อยให้บิ๊กไปทำภารกิจต่อได้ซึ่งก่อนจะกลับบิ๊กก็เลยโชว์นิ้วกลางให้ตำรวจคนเมื่อคืนไป1 ทีจากนั้นต่อมาบิ๊กก็ได้รู้ว่าลูลูมีพี่ชายจากหนังสือของจ่าโรดริเกสซึ่งเขาก็สัญญาว่าจะพาลูลูไปหาพี่ที่ LA แต่ก่อนที่จะไปที่นั่นเขาได้แวะไปที่บ้านของเมียเก่าที่ชื่อนิกกี้เพื่อที่จะเอาตุ๊กตาม้ายูนิคอร์นไปให้ลูกสาวทว่าเมียเก่าก็ไม่ยอมให้เขาพบลูกซึ่งบิ๊กก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเอาตุ๊กตาให้ลูลูแทนซะเลยจากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปที่บ้านของโนอาห์เจ้าของหมาที่เป็นพี่ชายของลูลูซึ่งบิ๊กก็ต้องแปลกใจเพราะโนอาห์สามารถจับหูลูลูได้หน้าตาเฉยโนอาห์ที่เห็นว่าบิ๊กไม่รู้เรื่องนี้ก็เลยชวนเขาไปทำการฝึกลูลูโดยการให้หมากระโดดกัดแขนเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเขากับหมาจากนั้นเมื่อบิ๊กกลับมาที่รถปรากฏว่ารถของเขาโดนทุบของหายไปหมดทว่าโนอาห์ก็ได้ให้ลูลูดมเพื่อตามกลิ่นหัวขโมยและสามารถตามจนเจอของทั้งหมดกลับมาได้ซึ่งคนไร้บ้านเป็นคนเอาไปก่อนโนอาห์จะเดินกลับมาส่งทั้งคู่ที่รถและทั้งสองก็เดินทางกันต่อในคืนนั้นขณะที่ทั้งคู่เดินทางท่ามกลางสายฝนจู่ๆรถก็ดับแถมเครื่องก็ยังมาพังสตาร์ทไม่ติดทำให้บิ๊กต้องพาลูลูเดินตากฝนไปหาที่พัก
ซึ่งทั้งสองก็ไปเจอกับโกดังของใครไม่รู้บิ๊กก็ได้พาลูลูไปหลบข้างในและก็โชคดีเพราะที่นั่นมีไฟฟ้าทว่าฝนก็ตกหนักฟ้าร้องทำให้ลูลูเกิดกลัวจนบ้าอีกรอบซึ่งบิ๊กก็โมโหจนตวาดออกมาแต่พอเขาเห็นว่าลูลูรู้สึกกลัวมากเขาก็พยายามสงบสติและได้เปิดทีวีให้ลูลูดูและในที่สุดลูลูก็ยอมกินอาหารจากมือของเขาก่อนที่บิ๊กจะนั่งอ่านบันทึกของจ่าโรลิเกตให้ลูลูฟังและเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็เขียนขอบคุณเจ้าของโกดังก่อนที่จะไปโบกรถเพื่อออกเดินทางกันต่อแต่ก็รออยู่หลายคันกว่าจะมีรถกล้าหลับทว่ารถคันนี้ก็ไปไม่ถึงจุดหมายทำให้บิ๊กกับลูลูต้องเดินกันต่อซึ่งลูลูก็เหนื่อยจนบิ๊กได้หามกันเลยทีเดียวแต่ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงงานศพของจ่าโรดริเกสจนได้โดยไปถึงลูลูก็เกิดอาการทันทีลูลูได้ไปนั่งฟุบลงตรงรองเท้าของจ่าโรดริเกสครอบครัวของจ่าที่ได้เห็นก็พากันร้องไห้ก่อนที่บิ๊กจะนำของทั้งหมดของจ่าโรดริเกสส่งคืนให้ครอบครัวและเมื่อเสร็จสิ้นงานศพบิ๊กก็เหลืออีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำคือไปส่งลูลูที่ศูนย์จบชีวิตมาในวันพรุ่งนี้ทว่าถึงเวลาเขาก็ทำใจไม่ได้เขาได้โทรไปขอร้องหัวหน้าว่าให้ช่วยคุยเรื่องไม่ให้ลูลูต้องตายแต่หัวหน้าก็บอกว่าช่วยอะไรเรื่องนี้ไม่ได้บอกให้บิ๊กทำใจซะและจากนั้นบิ๊กก็ตัดสินใจปลดปลอกคอลูลูออกเพื่อจะปล่อยให้เธอได้เป็นอิสระทว่าลูลูก็ไม่ยอมไปไหนในคืนนั้นบิ๊กก็ได้ไปเช่าห้องพักโดยในกลางดึกอาการป่วยทางสมองของเขาก็กำเริบและเขาก็ลุกไปกินยาไม่ทันลูลูที่เห็นก็ทำได้เพียงนอนฟุบลงอยู่ไกลๆแต่ถึงแม้ทำอะไรไม่ได้ลูลูก็นอนอยู่อย่างนั้นเป็นเพื่อนบิ๊กตลอดทั้งคืนพอวันต่อมาบิ๊กก็เดินทางมายังศูนย์จบชีวิตหมาซึ่งก่อนจะส่งลูลูให้กับทหารเขาก็พยายามพูดขอร้องให้ไว้ชีวิตเธอหรืออยากให้หมอมาตรวจเธออีกรอบแต่ทหารคนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้บิ๊กได้ใส่ตะกร้อครอบปากให้ลูลูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะส่งตัวเธอให้กับทหารลากคอไปเขารีบขึ้นรถเพราะกลัวทำใจไม่ได้แต่พอมองผ่านกระจกกลับมาเห็นลูลูบิ๊กก็ตัดสินใจกลับรถไปอีกครั้งและบอกกับทหารว่าลูลูต้องเปลี่ยนชุดมันจะทำให้เธอใจเย็นกว่านี้ก่อนจะนำตัวลูลูขับรถหนีไปเลยบ้าจริงสรุปทหารไม่อยากกลับไปละทว่าตัวบิ๊กก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกและหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.5 คะแนน Rotten Tomato 77% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ